우리 지금 동영상으로 같이 예배드리는 분들과 함께 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 ขอ 하겠습니다. ให้ทุกท่านที่นมัสการอยู่ที่นี่และทางออนไลน์นะครับเราจะยืนยันความเชื่อของเราด้วยกันในมัทธิวบทที่16ข้อที่16ว่า 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 우리 옆에 분들을 축복해 주시기 ขอ 바랍니다. ให้ทุกท่านทักทายคนข้างๆของท่านครับ 하나님은 당신이 하나님의 말씀을 듣기를 พระเจ้า 원하십니다. ต้องการให้ท่านได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าอาเมน 여러분 듣는다는 것이 뭐고 들었다는 것이 ทุก 무엇입니까? ท่านครับการที่ได้ยินกับการที่ได้ฟังเนี่ยมันคืออะไรครับ 우리가 진짜 말씀을 들으면요. ถ้าเราได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจริง 그 말씀은 귀에서 ๆพระวจนะนั้นจะอยู่ในหูของเราครับ 마음으로 내려와야 됩니다. แล้วจะลงมาสู่ใจของเรา 마음으로 내려온 그 들은 말씀은요. และพระวจนะนั้นที่ลงมาถึงใจของเรานั้น 우리의 삶 속에서 고백이 되어져야 จะกลาย 됩니다. เป็นคำสารภาพในการดำเนินชีวิตของเราครับ 그 고백이 삶으로 이어질 때 และเมื่อการคำสารภาพนั้นกลายเป็นการดำเนินชีวิต 우리는 그 하나님의 말씀을 들은 것이고요. นั่นหมายความว่าเราได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าจริง 그때 비로소 우리는 하나님의 사람이 되는 ๆ แล้ว 겁니다. ในตอนนั้นเองที่เราจะเป็นคนของพระเจ้าจริง ๆ ครับ 여러분 진짜 들은 것은요 나오게 돼 있어요. ทุกท่านครับสิ่งที่เราได้ฟังจริงๆนะครับมันจะปรากฏออกมาแน่นอน 진짜 저와 여러분들이 하나님의 말씀을 들었다면 ถ้าเราได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าจริง 그 들은 말씀이 나의 삶을 지배하게 돼 ๆ พระวจ 있습니다. นะที่เราได้ฟังไปนั้นพระวจนะนั้นจะปกครองชีวิตของเราครับ 그래서 저와 여러분들이요 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 오늘 담은 한 말씀이라도 ในวันนี้แค่หนึ่งคำก็ยังดีครับ 정말 살아있는 하나님의 말씀으로 듣고 ถ้าเราฟังหนึ่งคำนั้นเป็นพระวจนะคำของพระเจ้าที่มีชีวิต 그게 들려진다면요 ถ้าเราได้ยินจริง 여러분들은 반드시 새 힘을 얻을 ๆ เรา 겁니다. จะได้รับกำลังใหม่อย่างแน่นอนครับ 오늘의 그 이 예배가 เพราะฉะนั้นขอให้การนมัสการในวันนี้ 그 증거 있는 예배가 되시기를 예수 그리스도 이름으로 จะ 축복합니다. เป็นการนมัสการที่มีชีวิตขออวยพรในพระนามพระเยซูคริสต์ครับ 오늘 제목이요 หัวข้อวันนี้ครับ 처음 호세에게 말씀하셨다 이 말씀이거든요. คือพระวจนะแรกสู่โฮเชยา 누가 여호와 이 호세에게 말씀하신 겁니까? แล้วใครตัดแก่โฮเชยาครับ 당연히 여호와 하나님이시죠. แน่นอนครับว่าเป็นพระเจ้าพระยาเวห์ 제목이 너무 긴 것 같아서 줄인 แต่ 것뿐입니다. จริงๆหัวข้อจริง ๆ คือพระยาเวห์ตัดทางโฮเชยาเป็นครั้งแรกนะครับเนื่องจากว่ามันยาวอาจารย์ก็เลยตัดมาเหลือแค่นี้ครับ 여호와 하나님께서 호세에게 처음 하신 말씀이 뭐냐? แล้วพระวจนะแรกที่พระองค์พระยาเวห์ทรงตัดแก่โฮเชยานั้นเป็นพระวจนะแบบไหน 이 말씀을 통해서 여러분들이 새 힘을 얻으시기 ขอให้ 바랍니다. เราจะได้รับกำลังใหม่โดยผ่านพระวจนะวันนี้จริง ๆ ครับ 그래서 서론적으로요. เพราะฉะนั้นในบทนำครับทุกท่าน 우리가 반드시 알아야 될 것이 뭐냐면 มีสิ่งที่เราต้องรู้ครับและสิ่งนั้นคืออะไร 시작이 무엇인지를 알아야 되고 คือเราต้องรู้ครับว่าจุดเริ่มต้นคืออะไร 그 시작을 올바르게 아는 เรา 겁니다. ต้องรู้จักจุดเริ่มต้นอย่างถูกต้องครับ 그래서 우리 아까 이영걸 랩런트가 기도해 เหมือน 줬는데요. กับที่แลมนั้นอียองกอร์ได้ออกมาอธิษฐานเป็นตัวแทนของเรา 그 시작을 안 되는 게 뭐냐? 첫째가 우리가요 세상에 지금 일어나는 일을 정확하게 아는 การ 거예요. ที่เรารู้จักจุดเริ่มต้นนั่นมันหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าเรารู้ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกนี้จริง 저와 여러분들이 관심을 가지고 보면 ๆ ถ้าเรามีความสนใจนะครับ 지금 세계 곳곳에서요 ตอนนี้ทั่วโลกทั่วทุกมุมโลก 기근과 전염병과 전쟁이 있어요. อยู่ท่ามกลางการดานอาหารสงครามและโรคติดต่อ 앞으로 점점 많아지겠지요. แล้วมันก็จะทวีคูณมากขึ้นครับ 근데 이 일어나는 일들이 แต่ว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ 다른 건 뭐냐? 전에는 부분적이었는데 이제 앞으로는 모든 세계적인 일이 된다는 เมื่อก่อน 겁니다. นั้นมันจะเป็นแค่ระดับของภาคพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง แต่ในอนาคตมันจะเป็นหายนะระดับโลกครับ 근데 저와 여러분들이 그 사실 속에서 보이는 사실 속에서 보이지 않는 사실을 봐야 돼요. แต่ว่าในความจริงที่ตามองเห็นเราจำเป็นที่จะต้องมองเห็นความจริงที่ตามองไม่เห็นครับ 왜 하나님이 창조하신 이 땅에 ทำไมแผ่นดินโลกนี้ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา 전염병이 기근이 ถึงมีโรคติดต่อถึงมีการดานอาหาร 전쟁이 일어나냐 이거예요. ถึงเกิดสงคราม 그거는 뭡니까? สิ่งนี้มันหมายถึงอะไรล่ะครับ 이 세상이 โลกนี้ 진짜 참 세상이 아니라는 ไม่ใช่ 거예요. โลกที่แท้จริง
진짜 세상은 하나님이 따로 준비해 놓으셨다 โลก 이거예요. ที่แท้จริงนั้นพระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเราแล้ว 그걸 저와 여러분들이 알 수 있지 보통 사람들이 어떻게 이해를 할 수 และ 있겠습니까? เรารู้จักสิ่งนี้ได้คนทั่วไปเขาจะเข้าใจไหมครับ 지금 이 땅이 아닌 ไม่ใช่แผ่นดินนี้ครับ 하나님은 천년 왕국을 새로운 새 하늘과 새 땅을 천국을 준비해놨다는 사실을 누가 알고 누가 믿을 수 แต่ความ 있습니까? จริงที่ว่าพระเจ้าทรงเตรียมนครพันปี พระเจ้าทรงเตรียมแผ่นดินสวรรค์ไว้ให้กับเราแล้วใครจะเชื่อได้ครับ 그렇다면 แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้น 만약에 이 세상이 이 세상으로 끝나고 다음 세상이 없다라고 ถ้า 하면 สมมติว่าโลกนี้เป็นโลกที่แท้จริง และหลังจากโลกนี้แล้วมันจะไม่มีอะไรเลย 저는 하나님을 안 믿을 ถ้า 겁니다. เป็นแบบนั้นอาจารย์จะเป็นคนแรกที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับ 저는 이 땅을 창조하신 하나님이 아니라고 생각합니다. ถ้าเป็นแบบนั้นจริง พระเจ้าที่สร้างโลกนี้ก็คงไม่ใช่พระเจ้า 이유는 뭐냐? เพราะว่าเหตุผลมันอยู่ตรงนี้ครับ 이 땅은 행복한 사람보다 고통 가운데 사는 사람들이 훨씬 더 많거든요. แผ่นดินโลกนี้มีคนที่อยู่ท่ามกลางความทนทุกข์มากกว่าหลายเท่าของคนที่มีความสุขครับ 그리고 결국은 고통으로 끝날 수밖에 없는 이 세상이 แล้วถ้าโลกนี้มันจบลงที่ความทนทุกข์ 그것으로 끝나는 거라면 แล้วถ้ามันจบแค่นั้น 우리는 이 자리에 있을 이유도 없고 เราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมานั่งอยู่ในเวลานี้ 제 개인적으로 봤을 때 하나님은 너무도 나쁜 분이에요. แล้วถ้าเป็นแบบนั้นจริง พระเจ้าก็จะเป็นพระเจ้าที่ชั่วร้ายครับ 그러나 저는 믿기를 แต่สิ่งที่ผมเชื่อนั้น 이 세상이 끝이 아닌 คือโลกนี้ไม่ใช่จุดจบ 하나님이 준비하신 새로운 땅이 있으시다는 มี 거죠. แผ่นดินของพระเจ้าที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเรา 그걸 저와 여러분들이 어떻게 แล้ว 믿겠습니까? เราเชื่อเรื่องนี้ได้ยังไงล่ะครับ 하나님이 우리의 창조주가 되고 เมื่อพระเจ้าทรงเป็นพระผู้สร้างของเรา 우리는 그 창조주의 피조물이 될 때만 보이고 깨달을 수 있는 และ 거죠. เราเป็นสิ่งทรงสร้างของพระองค์เราถึงจะเชื่อในความจริงในเรื่องนี้ได้ 그리고 그래서 세상에 일어나는 일, 보이는 일 속에서 보이지 않는 사실이 보여져야 된다는 เพราะฉะนั้นใน 겁니다. สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ ต่อหน้าความเป็นจริงที่ตามองเห็น เราจำเป็นที่จะต้องมองเห็นถึงความเป็นจริงที่ตามมองไม่เห็นด้วยครับ 그래서 세상에서 지금 이런 일들이 일어나고 있다면요. งั้นในโลกนี้มีเหตุการณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้น 지금 우리 개인 사람들에게 일어나는 일은 어떤 일이 지금 일어나고 งั้น 있습니까? สิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกเลยครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง 점점 시간이 갈수록 เมื่อเวลาผ่านไปมากขึ้น 자기 자신을 사랑하고 ผู้คนนั้นรักตนเอง 돈을 사랑하고 รักเงินทอง 부모를 거역하고 ต่อต้านพ่อแม่ 전에는요. เมื่อก่อนนะครับในอดีต 그리고 아주 이전에는요. หรือว่าในอดีตหลายสิบปีที่แล้ว 이러한 일들은 เหตุการณ์เหล่านี้ 세상에서 특별한 มัน 일이었어요. เป็นเรื่องพิเศษครับ 근데 지금은 แต่ว่าตอนนี้แหละครับ 보통의 일, มันกลาย 거의 เป็นเรื่อง 일상이 돼버린 일이 มัน 돼버렸어요. กลายเป็นเรื่องธรรมดา และมันกลายเป็นเรื่องราวในชีวิตประจำวันไปแล้ว 그래서 이것이 더 심해지면 และเมื่อสิ่งนี้มันหนักขึ้นเรื่อย 성경은 그때를 로세때요, 루세때라고 이야기를 하는 ๆ แล้ว 겁니다. ตอนนั้นแหละครับคือตอนที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็นเรื่องเป็นยุคสมัยของลูต 그렇다면은요. แล้วถ้ามันเป็นแบบนั้นจริง 그 속에서 우리가 봐야 될 것이 뭡니까? สิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องมองเห็นท่ามกลางสิ่งเหล่านี้คืออะไรครับ 사람은 같은 것 같지만 다 같지 않다는 ผู้ 거예요. คนหน้าตาอาจจะดูเหมือนกันเป็นมนุษย์เหมือนกัน แต่มนุษย์ทุกคนไม่ได้เหมือนกันครับ 겉으로 보여지는 사람은 다 비슷비슷하고 똑같지만 มนุษย์ที่มองเห็นภายนอกอาจจะดูคล้ายกันเหมือนกัน 그 사람들 중에는 하나님의 사람이 있고 แต่ว่าในบรรดามนุษย์นั้นก็จะมีคนของพระเจ้า 다시 말하면 하나님을 따라가는 사람이 ห 있고 รือถ้าพูดใหม่ก็คือคนที่ตามพระเจ้า 세상을 따라가는 세상의 사람이 และ 있습니다. มีคนของโลกที่ตามโลก 그 기준이 뭡니까? มาตรฐานอยู่ที่อะไรครับ 누가 하나님의 사람이고 누가 세상을 따라가는 ใคร 사람입니까? คือคนที่ตามโลกใครคือคนของพระเจ้า 우리가 하나님의 사람이라고 고백한다고 우리가 하나님의 사람이 되는 겁니까? เราต้องสารภาพเหรอครับเราถึงจะเป็นคนของพระเจ้า 그 고백 속에는요. ในคำสารภาพนั้นนะครับ 확실한 믿음이 있어야 ต้องมี 돼요. ความเชื่อที่ชัดเจนอยู่ในนั้นด้วย 어떤 믿음이냐? ความเชื่อแบบไหน 하나님이 창조한 이 세상이 인간이 타락했구나라고 타락이 보여져야 ต้อง 됩니다. มองเห็นอย่างชัดเจนครับว่าโลกที่พระเจ้าสร้าง มนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมานั้นเสื่อม 다시 말해서 하나님을 떠난 것이 죄라는 사실이 보여져야 되는 หรือถ้าพูด 겁니다. ใหม่ก็คือมองเห็นถึงความจริงที่ว่าการที่มนุษย์แยกขาดจากพระเจ้านั้นเป็นความเสื่อม 그렇기 때문에 하나님이여 타락한 이 세상 가운데 이 타락을 허락하시고 그 가운데 복음을 주셨다는 사실이 믿어져야 되는 เรา 거예요. ถึงจะสามารถที่จะเชื่อและมองเห็นได้จริงๆครับว่า พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้เสื่อมและทิ้งไว้ แต่พระเจ้าทรงซ่อน
ความรอดหรือข่าวประเสริฐไว้ท่ามกลางความเสื่อมนั้น เพื่อให้เรานั้นได้ตระหนักและเชื่อในข่าวประเสริฐ 지금 오늘 제가 말씀드린 이 세상에 일어나는 일은요. สิ่งที่ 지금도 일어나고 있고 สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกที่อาจารย์เพิ่งพูดไปนะครับมันก็ยังคงเกิดขึ้นจนถึงตอนนี้ 앞으로 그 일은 더 확산될 แล้ว 것이고요. อนาคตสิ่งนี้มันจะแพร่กระจายมากขึ้น 사람한테 일어난 일 또한 งั้น 마찬가지입니다. สิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ก็เช่นเดียวกันครับ 전에도 있었고 지금도 있었고 앞으로도 있을 เป็น 거지만 สิ่งที่มีมาตั้งแต่อดีตการจนถึงวันนี้และในอนาคตข้างหน้า 점점점 그 사실은 더 커지고 세지는 거지요. แล้วมันแค่หนักขึ้นเรื่อยๆครับ 그렇다면 우리의 미래에 일어날 일은 งั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตล่ะครับ 어떤 일이 일어나는 겁니까? มันจะเกิดอะไรขึ้น 세상의 사람들이 무엇을 두려워하는 거지요? ทุกท่านครับทุกท่านคิดว่าคนบนโลกใบนี้เขาหวาดกลัวอะไรครับ 세상의 사람들은 보이지 않게 미래에 대해서 두려움을 갖는 거예요. คนในโลกในสิ่งที่ตามองไม่เห็นเขาหวาดกลัวอนาคต 너무 두려우니까 เพราะว่าเขาหวาดกลัวเกินไป 그 증거로 หลักฐานที่เกิดขึ้นคืออะไร 관심을 갖지 않는 거예요. เขาเลยพยายามไม่สนใจอนาคตครับ 그 증거로 แล้วหลักฐานนั้นคืออะไร 아예 미래를 포기하는 거예요. เขาก็เลยยอมแพ้ให้กับอนาคตที่จะเกิดขึ้น 그들은 그 사실을 숨긴 แล้ว 것뿐이에요. เขาเอาความจริงที่ว่าเขาหวาดกลัวและยอมแพ้นั้นซ่อนสิ่งนี้ไม่ให้คนอื่นมองเห็น 그러니까 보이지 않게 힘들어하고 มันก็เลยกลายเป็นว่าเขาลำบากโดยที่คนอื่นมองไม่เห็น 사실은 그 미래 앞에 도망가는 แล้ว 겁니다. ความเป็นจริงคือเขาวิ่งหนีอนาคตครับ 그러나 분명한 사실은 แต่ 뭡니까? ความจริงที่ชัดเจนคืออะไร 미래는 분명히 있고 그 미래는 분명히 올 수밖에 없다는 거예요. อนาคตนั้นมีอยู่แน่นอน และอนาคตนั้นจะมาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน 그 미래는 แล้วอนาคตนั้น 반드시 심판 후에 나누어진다는 จะ 거예요. ถูกแยกออกจากกันหลังจากการพิพากษา 그 한 번도 가보지 않은 미래를 저와 여러분들이 어떻게 이해를 อนา 하겠습니까? คตที่เราไม่เคยไปแม้แต่ครั้งเดียวในชีวิตของเราเราจะเข้าใจได้ยังไงครับ 이해를 할 수 있는 방법은요. แล้ววิธีการที่เราจะเข้าใจได้ 심판 때 영생이 있고 영벌이 있다는 사실이 믿어져야 되는 คือ 거예요. การที่เราสามารถเชื่อได้ครับว่ามีชีวิตนิรันดร์และโทษนิรันดร์จริง หลังจากมีการพิพากษา 그래서 우리가요. เพราะฉะนั้นทุกท่าน 이 모든 것들이 ทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ 시작을 올바르게 알 때 이해가 되어지는 내용들입니다. คือเนื้อหาที่เราจะเข้าใจจริง ๆ ก็ต่อเมื่อเรารู้จักจุดเริ่มต้นที่ชัดเจนครับ 그래서 오늘 본문의 말씀을 통해서 우리가 그 사실을 확인하고자 합니다. เพราะฉะนั้นเราจะยืนยันสิ่งเหล่านี้โดยผ่านพระวจนะคำในวันนี้ครับ 오늘 본문의 내용은요. เนื้อหาในพระวจนะในวันนี้ 하나님이 호세아를 부르셔서 처음 하신 말씀으로부터 시작되는 거예요. เริ่มต้นจากพระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสแก่โฮชัยยาที่พระเจ้าทรงเรียกครับ 첫째가 뭐냐? อย่างแรกที่พระองค์ทรงตรัสคืออะไร 하나님이 호세아를 불러서 하신 첫째 말씀은 호세아의 가정에 대한 말씀이에요. พระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสกับโฮชัยยานั้นเป็นเรื่องราวของครอบครัวของโฮชัยยาครับ 그 내용이 이제 오늘 저와 여러분들이 본 내용인데요. แล้วเนื้อหานั้นก็คือเนื้อหาที่เราอ่านด้วยกันไปเมื่อกี้ 호세아가 여호와 하나님의 말씀을 듣고 보니 เมื่อโฮชัยยาได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าพระยาเวห์ 처음 들은 그 말씀 속에서 ในพระวจนะนั้น 듣고 보니 깨달은 것이 뭐냐? พอเขาฟังดูแล้วสิ่งที่เขาตระหนักคืออะไร 이 세상은 부패했고 ว่าโลกนี้นั้นอยู่ท่ามกลางความทุจริต 이 세상은 우상을 섬기고 โล 있고 กนี้นมัสการลูกเคารพ 결국은 이 세상은 음란 가운데 빠져 있다는 것이 들려진 거예요. แล้วโลกนี้จมอยู่ในความราคะ นั่นคือสิ่งที่เขาได้ยินและได้ตระหนัก 그리고 그 하나님이 그 호세에게 말씀하셨어요. แล้วพระเจ้าก็ทรงตรัสกับโฮชัยยาครับ 너는 가서 음란한 여자를 만나 음란한 자식을 낳아라. ไปรับหญิงเจ้าชู้มาเป็นภรรยาและเกิดลูกชู้กับนาง 그 속에서 태어난 그 세 자녀 แล้วลูกที่เกิดขึ้นโดยผ่านเขาทั้งสองสามคน 그 말씀대로 순종해서 그 자녀들이 태어나 보니 แล้วเมื่อเขาเชื่อฟังและมีบุตรสามคน 태어나 보니 그들은 음란했어요. เมื่อเขาเกิดมาเขาก็เกิดมาเป็นบุตรที่อยู่ท่ามกลางราคะ 그래서 그 세 자녀의 이름은요. เพราะฉะนั้นชื่อของบุตรทั้งสามคนนะครับ 참 이름의 뜻이 너무 나쁜 이름의 뜻을 가진 거예요. เป็นความหมายชื่อที่โหดร้ายมากๆหรื อิสราเอล อิสราเอล 하나님께서 쫓겨난 자예요. ผู้ที่พระเจ้าทรงขับไล่ 로르하마 โลลูฮามา 궁일이 여김을 받지 못하는 자예요. ผู้ที่ไม่สามารถรับความเห็นใจจากพระเจ้า 로암미 และรวมมีครับ 내 백성이 하나님이 내 백성이 아니라는 พระเจ้า 거예요. ตรัสว่าไม่ใช่ประชากรของเรา 아니 하나님이 호세아를 선지자로 불러서 ทุกท่านครับพระเจ้าทรงเรียกโฮชัยยาเป็นผู้เผยพระวจนะ 처음 하신 말씀이 และพระวจนะแรกที่พระองค์ทรงตรัสกับโฮชัยยา
결혼해라, 가정을 가져라, 아이를 낳으라 해놓고 บอกว่าให้ไปแต่งงานมีครอบครัวและมีลูก 현실은요. แต่ความเป็นจริงคือ 음란한 거요. 음란의 결과 재앙인 거예요. คือความราคะครับและผลของราคะนั้นก็คือความบาป 그래서 그 가정의 미래를 보니까요. แล้วพอมองดูอนาคตของครอบครัวนั้นครับ 심판받을 수밖에 없는 거예요. ก็เลยจะรับการพิพากษาอย่างแน่นอน 하나님은 그 호세아의 가정을 통해서 하나님이 하시고자 하는 뜻과 말씀이 뭐냐 이거죠. งั้นน้ำพระทัยแล้วสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการโดยผ่านพระวจนะแรก และโดยผ่านครอบครัวของโฮเชยานั้นคืออะไรครับ 그 고멜이라는 여자가 나와요. มีหญิงที่ชื่อว่าโกเมอร์ครับ 호세아의 부인 고멜. เขาเป็นภรรยาของโฮเชยาครับ 그 여자는 หญิงคนนี้ 하나님을 호세아를 만나기 전에 ก่อนที่เขาจะได้พบกับโฮเชยานะครับ 상녀였었어요. เขาเป็นโสเภณีครับ 그 여자를 만나서 결혼하려는 거예요. แล้วพระเจ้าตรัสกับโฮเชยาว่าให้ไปหาหญิงคนนี้และแต่งงานกับเขา 그 상녀로 살았던 그 고멜이 이제 호세아를 만나서 และโกเมอร์ก็ได้พบกับโฮเชยา 가정을 이루는 것부터가 오늘 말씀의 시작입니다. และกลายเป็นหนึ่งครอบครัวนั่นคือจุดเริ่มต้นของพระวจนะในวันนี้ครับ 그리고 그 가정을 이룬 그 호세아와 그 고멜과의 관계는요. แล้วความสัมพันธ์ระหว่างโกเมอร์กับโฮเชยาที่เป็นครอบครัว 두 번째로 이스라엘 민족으로 넘어갑니다. มันเชื่อมไปสู่ข้อที่สองครับชนชาติอิสราเอลครับ 다른 말로 하면요. หรือถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึ่ง 하나님과 호세아의 관계는 ความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับโฮเชยานั้น 신관계지요. เป็นความสัมพันธ์เดียวกัน 근데 그 하나님과 이스라엘의 관계가 호세아와 고멜의 관계로 여러분들이 이해를 하시면 돼요. และความสัมพันธ์ระหว่างโฮเชยากับโกเมอร์ขอให้เราเข้าใจแบบนี้ครับว่าเป็นความสัมพันธ์กับของพระเจ้ากับอิสราเอล 다시 말하면 호세아의 가정을 통해서 หรือถ้าพูดใหม่ก็คือโดยผ่านครอบครัวของโฮเชยานี้ 하나님과 이스라엘의 관계를 확인시켜 주시는 พระ 거예요. เจ้ายืนยันความสัมพันธ์ระหว่างพระเจ้ากับอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งครับ 이스라엘의 민족은 어떤 ชน 민족입니까? ชาติอิสราเอลเป็นชนชาติแบบไหนครับ 선택받은 เป็น 민족이에요. ชนชาติที่ได้รับการทรงเลือก 근데 하나님이 그 이스라엘을 선택하신 이유는 뭐냐? แต่ว่าเหตุผลที่พระเจ้าทรงเลือกอิสราเอลนั้นคืออะไร 그 이스라엘을 시작으로 해서 ว่าโดยที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่อิสราเอลนี้ 모든 민족에게 하나님을 알게 하시는 것이 하나님이 이스라엘을 선택하신 목적이에요. เป้าหมายที่พระเจ้าทรงเลือกอิสราเอลคือโดยผ่านอิสราเอลจะให้บรรดาประชาชาตินั้นได้รู้จักกับพระเจ้า 근데 이스라엘은 하나님을 알되 하나님을 올바로 알지 못했어요. แต่กลับกันครับอิสราเอลรู้จักพระเจ้าแต่รู้จักพระเจ้าอย่างไม่ถูกต้อง 그래서 세상은 유대인과 이방인으로 มัน 나뉘어졌어요. ก็เลยถูกแบ่งออกเป็นชาวยิวและชาวต่างชาติ 선택받아서 응답을 받아야 될 이스라엘 민족이 응답을 받지 못하는 민족이 됐어요. มันกลายเป็นว่าชนชาติอิสราเอลที่ได้รับการทรงเลือกที่ต้องได้รับพระพรและได้รับคำตอบนั้น เขากลับได้รับพระพรแต่ไม่ได้รับคำตอบครับ 하나님은 이스라엘을 응답하지 않겠다는 표현으로 얼굴을 가리셨다 그랬어요. แล้วความหมายที่พระเจ้าบ่งบอกว่าพระเจ้าจะทรงไม่ให้คำตอบกับอิสราเอลนั่นก็คือพระเจ้าทรงไม่ให้พวกเขาเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าครับ 저와 여러분들이 어떻게 하나님의 얼굴을 볼 수 ทุ 있을까요? กท่านครับเราจะเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าได้อย่างไรครับ 예수님이 이 땅에 오셨을 때 제자들은 그 제자를 통해서 하나님을 봤어요. ในตอนที่เหล่าสาวกได้รับการทรงเรียกจากพระเยซูเนี่ยพวกเขาได้เห็นพระเจ้าโดยผ่านพระเยซูคริสต์ 예수님이 직접 เพราะ 말씀하셨거든요. พระเยซูคริสต์ตรัสด้วยตัวพระองค์เองอย่างชัดเจน 나를 본 자는 아버지를 봤다. ผู้ที่เห็นเราก็คือได้เห็นพระบิดาแล้ว 이 땅에 아들로 오셨으니까 당연히 그 아들의 아버지를 아들을 통해서 볼 수 있는 เพ 거죠. ราะเนื่องจากพระองค์ทรงมาเป็นพระบุตรผู้ที่เห็นพระบุตรก็จะเห็นพระบิดาเช่นกัน 그렇다면 저와 여러분들은 이 시대를 살면서 어떻게 하나님을 볼 수 ถ้า 있습니까? เป็นแบบนั้นสำหรับเราล่ะครับเราใช้ชีวิตอยู่ในยุคสมัยนี้และเราจะมองเห็นพระเจ้ายังไง 예수님은 우리를 구원하시고 하늘 보좌에 계시면서 성령을 우리에게 주셨는데요. พระเยซูทรงมอบความรอดให้กับเรา พระองค์ทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ประทับณเบื้องขวาและทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่เรา 그런 우리가 어떻게 하나님을 볼 수 ดัง 있느냐? นั้นเราจะได้เห็นพระเจ้ายังไงครับ 말씀이 육신이 되어서 오신 그리스도의 관한 말씀을 듣고 우리는 하나님을 보는 거예요. เราจะมองเห็นพระเจ้าโดยผ่านการที่เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเป็นพระวาทะที่มาบังเกิดในร่างของมนุษย์ เมื่อเราฟังพระวจนะนั้นเราถึงจะได้มองเห็นพระเจ้า 그래서 저와 여러분들은 말씀을 들을 때 그 말씀 속에서 하나님을 만나고 하나님을 보는 거예요. นั่นเป็นเหตุผลที่ในตอนที่เราฟังพระวจนะคำของพระเจ้านั้น เราได้ยินได้ฟังและได้มองเห็นถึงพระเจ้าครับ 이게 은혜입니다. นั่นคือพระคุณครับ
그 은혜가 임하지 않으면 하나님이 우리에게 얼굴을 가리신 ถ้าพระ 거예요. คุณนั้นไม่เกิดขึ้นกับเรานั่นหมายความว่าพระเจ้ากำลังปิดพระพักตร์ของพระองค์อยู่ 그 하나님의 얼굴을 보지 못한 이스라엘 사람들은요. แล้วอิสราเอลที่ไม่สามารถมองเห็นพระพักตร์ของพระเจ้าได้ 당연히 예수의 이름을 부르지 못하는 거예요. แน่นอนครับว่าเขาจะไม่สามารถออกนามพระเยซูคริสต์ได้ 하나님을 만난 증거가 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าเราได้พบกับพระเจ้านั้นคืออะไร 예수의 이름을 우리에게 주셨기 때문에 พระองค์ทรงมอบพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับเรา 우리가 예수의 이름을 부르는 เราจึง 거예요. สามารถออกนามพระเยซูคริสต์ได้ 저와 여러분들이 믿는 하나님은 세상의 사람들이 믿는 하나님과 다른 พระเจ้า 하나님이에요. ที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าที่แตกต่างกับพระเจ้าที่โลกเชื่อ 우리가 믿는 하나님은 우리에게 예수의 이름을 주신 พระเจ้า 하나님이에요. ที่เราเชื่อนั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงมอบพระนามของพระเยซูคริสต์ให้กับเรา 우리가 믿는 예수님은 그 예수 이름으로 하나님을 만난 사람이에요. แล้วเราพระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อคือพระเยซูคริสต์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา 그 어떤 종교가 มีศาสนาไหนในโลกนี้ครับ 하나님께서 그리스도를 보내서 우리 인간을 구원했다고 믿습니까? เชื่อว่าพระเจ้าทรงประทานพระคริสต์ให้เพื่อให้เราได้รับความรอด 그 어떤 종교가 มีศาสนาไหนครับ 오직 예수를 통해서만 하나님을 만날 수 있다라고 얘기를 합니까? พูดว่ามีเพียงแค่โดยผ่านพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เราจะได้พบกับพระเจ้าได้ 저와 여러분들은 너무 자주 듣고 너무 많이 하는 얘기인지는 모르지만 그 사실로 인해서 우리가 하나님의 자녀가 됐고 천국의 소망을 갖고 그래서 우리가 기독교인이라는 소리를 듣는 มัน 거예요. อาจจะเป็นเรื่องราวที่เราฟังมาบ่อยฟังมาเยอะ แต่ความจริงคือโดยผ่านความจริงในเรื่องนี้โดยผ่านความเชื่อในเรื่องนี้ เราได้รับความรอดและเราได้กลายเป็นลูกของพระเจ้า และเราได้มีความหวังในแผ่นดินสวรรค์ 그걸 우리는 성령의 역사라고 얘기를 และเรา 합니다. เรียกสิ่งนี้ว่าการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ 그 성삼위일체 하나님께서 처음으로 이스라엘을 선택했는데 แล้วพระเจ้าตรีเอกานุภาพทรงเลือกอิสราเอลเป็นชนชาติแรก 이스라엘이 그 시작이 잘못된 แต่ 거예요. จุดเริ่มต้นของอิสราเอลนั้นผิดพลาดครับ 그러나 그 이스라엘은 어떤 แต่ 민족입니까? อิสราเอลนั้นเป็นชนชาติแบบไหน 이스라엘과 상관없이 โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับอิสราเอลนะครับ 하나님이 이스라엘을 선택했기 때문에 เนื่องจากพระเจ้าทรงเลือกอิสราเอลแล้ว 이스라엘은요 돌아갈 곳이 있는 민족 나라예요. อิสราเอลจึงเป็นประเทศและชนชาติที่มีที่ให้กลับครับ 그래서 이스라엘은요 복받은 나라예요. เพราะฉะนั้นอิสราเอลจึงเป็นประเทศที่ได้รับพระพร 그래서 이스라엘 민족은 복받은 เพ 민족이에요. ราะฉะนั้นอิสราเอลจึงเป็นประเทศที่ได้รับพระพรยิ่งใหญ่ 그 이스라엘이 어떤 แล้ว 나라입니까? อิสราเอลเป็นประเทศแบบไหนครับ 예수님께서 오셨고 예수님이 오실 เป็น 나라예요. แผ่นดินที่พระเยซูทรงเสด็จมาแล้ว และพระองค์จะเสด็จมาอีก 거기에는요 ในที่นั่นนะครับ 하나님이 함께하심의 상징인 성전이 세워져야 될 곳이에요. มีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าพระเจ้าทรงอยู่ร่วมด้วย นั่นก็คือพระวิหาร พระวิหารจะถูกสร้างขึ้น 그 이스라엘이 받아야 되는 축복을 저와 여러분들이 지금 받고 และ 있다는 พระพร 겁니다. ที่อิสราเอลต้องได้รับเรากำลังได้รับพระพรนี้อยู่ 그 복에 앞에 섰던 호세아가 누구냐? แล้วโฮเชยาที่ยืนต่อหน้าพระพรนี้คือใคร 그 호세아는요 그리스도의 그림자 예표예요. เป็นเงาของพระคริสต์ครับ 그래서 동시에 호세아는요 และในเวลาเดียวกัน 오늘 내용을 보면 ถ้าเราดูพระวจนะในวันนี้ 하나님의 เขา 예표예요. เป็นเงาของพระเจ้าครับ 오늘 본문 1장 ในบทที่หนึ่งในวันนี้ 저와 여러분들이 보신 이 말씀 พระวจนะที่เราอ่านไปในวันนี้ 어떻게 하나님이 가장 하기 힘든 일을 시킨 겁니까? ทำไมพระเจ้าถึงให้โฮเชยาทำในสิ่งที่ยากที่สุดล่ะครับ 음란한 여자를 만나 ว่าให้ไปหาหญิงที่เป็นชู้ 음란한 자녀를 낳아라. แล้วให้เกิดลูกที่เป็นชู้ 이게 오늘 본문 นั่น 말씀이라면 คือพ่อมีในวันนี้ 3장 1절에는요 ถ้าเราดูในบทที่3ข้อ1นะครับในโฮเชยาบทที่ 하나님의 말씀에 순종해서 음란한 여자를 만나 음란한 자녀를 낳고 살았는데 3เขาได้เชื่อฟังพระวจนะความของพระเจ้า และเขาก็ไปรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยาและเกิดลูกชู้จริง 고멜이라는 그 아내가요 ๆ แต่ภรรยาที่ชื่อว่าโกเมอร์คนนี้ครับ 호세와 자식들을 버리고 เขาทิ้งโฮเชยาและทิ้งลูกของเขา 또 다른 음란한 남자와 살고 있는 거예요. และไปอยู่กับผู้ชายที่เป็นชู้อีกครับ 그 하나님께서 호세아에게 두 번째 말씀을 하신 거예요. แล้วพระเจ้าก็ตัดพระวจนะครั้งที่2กับโฮเชยาครับ 전에는 결혼하라고 했는데 ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ครั้งแรกพระเจ้าบอกให้แต่งงาน 두 번째는요. แต่ในครั้งที่2ครับ 그래서 사랑하라는 บอก 겁니다. ว่าให้ไปรักเขา 여러분 내 자식을 낳은 그 아내가 다른 남자랑 살고 있는데 가가지고 그 전 아내를 사랑하라는 ทุก 거예요. ท่านครับลองคิดตามดูครับว่า
ภรรยาของเราที่แต่งงานมีลูก3 คนแล้วเขาก็ทิ้งเราไปแล้วไปอยู่กับผู้ชายคนใหม่ แล้วพระเจ้าบอกว่าให้ไปรักเขา 그때 그 고멜의 상태는 어떤 แล้ว 상태냐? สภาพของโกเมอร์นะตอนนั้นนะครับในบทที่3เนี่ยเป็นสภาพแบบไหน 음란한 창녀 생활을 하다가 เขาใช้ชีวิตเป็นหญิงโสเภณี 이젠 그것도 힘들어서 แล้วอันนั้นก็ลำบากแล้วถูกไหมครับ 나이 들어 노예가 된 แต่ 자예요. เขาอายุเยอะขึ้นจนกลายเป็นทาสครับ 그 여자를 가서 사랑하려는 แล้วพระเจ้า 겁니다. บอกว่าให้ไปรักผู้หญิงคนนี้ 그랬더니 호세아가요. แล้วโฮเชยาครับ 즉시 순종을 เขา 해가지고 เชื่อฟังทันทีครับ 돈과 곡식을 가지고 เขาเลยเอาอาหารและเงินทอง 그 양으로 따지면 굉장한 양이에요. ถ้าเป็นปริมาณและตีมูลค่าคือมูลค่าสูงมากนะครับ 은과 곡식 그걸 합치면요 상당히 많은 เขา 돈이에요. เอาเงินและอาหารที่เขามีอยู่ มันเป็นมูลค่าที่สูงมาก 그 돈과 곡식을 가지고 그 여자를 한테 찾아간 거예요. เขาเอาสิ่งนี้ไปเพื่อไปหาโกเมอร์ครับ 그때 그 고멜을 노예로 데리고 있었던 사람들이 그 호세아를 봤을 때 แล้ว 어떻겠습니까? ทุกท่านคิดว่าคนที่เป็นเจ้าของเพราะโกเมอร์เป็นทาสถูกไหมครับคนที่เป็นเจ้าของโกเมอร์เนี่ยเขาจะมองเห็นโฮเชยาแล้วรู้สึกยังไงครับ 그 고멜의 삶을 알았던 그 사람을 노예로 뒀던 사람들 입장에서는 자기 아내를 찾아온 호세아를 보면서 어떻게 했냐 이거예요. ในมุมมองที่เขาเป็นคนถือสินค้าที่ชื่อว่าโกเมอร์เห็นโฮเชยาเป็นสามีของทาสแล้วเขาเอาเงินมาหาเรา 호세아를 보면서는 เขาจะมองโฮเชยาแบบนี้ครับ 저 여자가 가정이 있고 자녀가 있었던 여자였어. ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่มีครอบครัวมีลูก 비웃었겠지요. เขาก็คงจะเยาะเย้ยโกเมอร์ครับ 그 찾아온 남자를 보고는 존경했겠습니까? แล้วมองไปที่โฮเชยาที่เป็นผู้ชายที่มาหาภรรยาของเขาคิดว่าเขาจะยกย่องเหรอครับ 저런 여자를 아내라고 저 엄청난 돈을 가지고 찾으러 왔어. เขาจะมองดูว่าภรรยาแบบนี้ยังจะเอาเงินก้อนนี้มาเพื่อเอากลับไปเนี่ยนะ 그 말씀을 하나님이 호세아에게 하신 거예요. แล้วนี่คือพระวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสกับโฮเชยาครับ 근데 중요한 것은 แต่ 뭐냐? สิ่งที่สำคัญคืออะไร 하나님이 하나님이라고 호세아에게 말씀만 하신 것이 아니라는 พระเจ้า 거예요. ไม่ทำในสิ่งนี้แล้วสั่งกับโฮเชยานะครับ 호세아에게 감당할 수 없는 일을 말씀하시기 전에 ก่อนที่พระเจ้าจะตรัสในสิ่งที่ยากที่สุดแก่มนุษย์ให้กับโฮเชยา 하나님은 지금까지 이스라엘 민족을 그렇게 해 오셨다는 พ 거예요. ระเจ้ายังคงทำแบบนั้นอยู่และทรงทำอยู่กับอิสราเอลจนถึงตอนนี้ 이게 하나님의 예표로 볼 수 있는 호세아의 내용이에요. นั่นคือเรื่องราวที่บ่งบอกได้ว่าโฮเชยาทำไมโฮเชยาจึงเป็นเงาของพระเจ้า 동시에 이 호세아는 하나님의 예표면서 그리스도의 และในเว 예표예요. ลาเดียวกันโฮเชยาเป็นทั้งเงาของพระเจ้าและเงาของพระคริสต์ 저와 여러분들이 알고 있는 여호수아의 옛 이름이 เหมือน 호세아예요. กับที่เรารู้จักกันดีนะครับโยชูวานะครับชื่อเก่าของเขาคือโฮเชยา 우리가 부르는 예수 이름 그 예수의 히브리어가 และ 호세아예요. นามที่เราเรียกกันนามเยซูถูกไหมครับนามนั้นถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาฮิบรูก็เป็นชื่อว่าโฮเชยาเหมือนกันครับ 그 뜻은 다 구원이라는 ความหมาย 뜻이에요. ทั้ง3ชื่อนี้มีความหมายว่าความรอดเหมือนกัน 그래서 우리는 เพราะฉะนั้น 그 호세아를 예수 그리스도의 그림자 예표라고 하는 เรา 거예요. จึงพูดกันครับว่านั่นเป็นเหตุผลที่โฮเชยาจึงเป็นเงาของพระเยซูคริสต์ 실제로 호세아는 แล้วความเป็นจริงคือ 북이스라엘의 마지막 โฮ 선지자였어요. เชยาเป็นผู้เผยวจนะคนสุดท้ายของอิสราเอลเหนือ 호세아 선지자를 끝으로 북이스라엘은 และโด 없어졌어요. ยจบยุคของโฮเชยานะครับอิสราเอลเหนือนั้นพินาศครับ 그렇다면 왜 호세아가 하나님의 예표요 그리스도의 예표로 우리에게 보여주시는 겁니까? งั้นเราก็ต้องตั้งคำถามกันว่าทำไมพระเจ้าถึงให้โฮเชยาเป็นเงาของพระเจ้าและเงาของพระคริสต์ 하나님이 이 시대에 호세아를 필요로 하신다는 พระเจ้า 거예요. จำเป็นโฮเชยาในยุคนี้ครับ 왜냐 이 시대가 부패했고 เพราะว่ายุคนี้เสื่อม 이 시대가 우상 가운데 있고 ยุคนี้อยู่ท่ามกลางลูกเคารพ 이 시대가 음란 가운데 있기 ยุ 때문에 คนี้อยู่ท่ามกลางราคะ 호세아와 같은 자가 필요하다는 พระเจ้า 거죠. จำเป็นคนอย่างโฮเชยาครับ 그럼 이 시대에 누가 호세아입니까? งั้นใครคือโฮเชยาในยุคนี้แหละครับ
하나님의 처음 하신 말씀을 기억하는 자가 호세아예요. ผู้ที่ระลึกถึงพระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสนั่นแหละคือโฮเชยา 저와 여러분들이 오늘의 이 자리에 앉아 있기까지 ทุกท่านครับกว่าเราจะมานั่งอยู่ณจุดนี้ตรงนี้ได้ 나를 하여금 이 자리에 앉아 있을 수 있도록 하나님이 내게 주신 첫 번째 사랑, 첫 번째 말씀, 첫 번째 시작이 뭐였냐 หลั 이거예요. กแรกพระวจนะแรกและจุดเริ่มต้นแรกที่พระเจ้าให้เราสามารถมานั่งอยู่ตรงนี้ได้คืออะไรครับ 우리는 늘 그것을 간직하고 있어야 เรา 돼요. ต้องเก็บรักษาสิ่งนี้ไว้เสมอ 그것이요 진짜 저와 여러분들의 믿음이 되고 แล้วเมื่อสิ่งนั้นกลายเป็นความเชื่อของเรา 더 나아가서 그것이 저와 여러분들의 세상이 보여지고 사람이 보여지고 미래가 보여진다면 มากไปกว่านั้นถ้าเรามองเห็นสิ่งนี้มองเห็นโลกมองเห็นผู้คนและมองเห็นอนาคต 우리가 할 수 없는 순종을요 우리의 능력이 아닌 하나님의 능력으로 하나님의 말씀으로 순종할 수 있는 การ 거예요. เชื่อฟังที่เราไม่สามารถที่จะทำเองได้ เราสามารถทำได้ด้วยฤทธานุภาพจากพระวจนะคำของพระเจ้าแน่นอนครับ 그 순종은요 และการเชื่อฟังนั้น 망설일 거 없는 무조건 순종이요 즉시 เป็น 순종이에요. การเชื่อฟังทันทีและโดยเด็ดขาดโดยไม่มีเงื่อนไข 그 이유는 뭐냐? เหตุผลนั้นเพราะอะไรครับ 하나님은 분명한 목적이 있어요. เพราะว่าพระเจ้ามีเป้าหมายชัดเจน 호세아를 선택하신 목적, 저와 여러분들을 선택하신 목적, เป้าหมายที่พระเจ้าทรงเลือกโฮเชยาเป้าหมายที่พระเจ้าทรงเลือกเรา 구원받은 자를 통해서 โดยผ่านผู้ที่พระเจ้าให้ความรอดแล้ว 하나님은 구원의 역사를 พ 쓰시겠다는 ระเจ้าทรง 거예요. ต้องการที่จะเขียนประวัติศาสตร์แห่งความรอดโดยผ่านชีวิตของพวกเขา 그래서 저와 여러분들은 이 시대의 호세아와 같은 사명이 보여져야 เพ 됩니다. ราะฉะนั้นเราจำเป็นที่ต้องมองเห็นหน้าที่ของโฮเชยาในยุคนี้ที่เป็นของเราครับ 그래서 결론적으로 말씀을 เพ 드리면요. ราะฉะนั้นในบทสรุปครับทุกท่าน 우리가 지금 믿음을 가지고 가는 길은 ทางที่เราไปด้วยความเชื่อนี้ 여호와의 길입니다. เป็นทางของพระยาเวห์ครับ 다시 말하면 하나님의 말씀을 따라가는 หรือ 길이에요. ก็คือทางที่ตามพระวจนะคำของพระเจ้า 구약에서는 그걸 여호와의 길이라고 돼 และในพระ 있고요. คัมภีร์เดิมเขียนว่ามันคือทางของพระยาเวห์ 신약에서는 그것을 십자가의 도라 그랬어요. และในพระคัมภีร์ก็พระคัมภีร์ใหม่นะครับก็พูดออกมาว่ามันคือเรื่องราวของไม้กางเขน 그 내용은 같은 겁니다. แต่เนื้อหาคือเนื้อหาเดียวกันครับ 우리가 여호와의 길을 따라간다는 것은 여호와의 말씀을 따라가는 การ 거예요. ที่เราบอกว่าเราตามทางของพระเจ้านั่นหมายความว่าเราตามทางพระวจนะของพระยาเวห์ 십자가의 도가 우리에게 능력이 될 수 있는 방법은 วิธีการที่ทางของไม้กางเขนนั้นกลายเป็นฤทธานุภาพของเรา 십자가의 그 말씀이 우리에게 메시지가 되는 เพราะว่าพระว 거예요. จนะบนไม้กางเขนนั้นกลายเป็นเมสเซจของเรา 메시지를 따라 말씀을 따라 가는 길은 같아야 되는 거예요. และทางที่ตามพระวจนะตามที่ทางเมสเซจมันคือทางเดียวกันครับ 그래서 다시 한번 결론적으로요. เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งครับในบทสรุปนี้ 하나님이 호세아에게 처음 하신 말씀은 뭐냐? พระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสกับโฮเชยานั้นคืออะไร 이 땅이 이 세상이 지금 음란하니 가서 음란한 여자를 만나 음란한 자식을 낳아라. เพราะแผ่นดินนี้เล่นชู้กับเรา เจ้าจงไปหาหญิงที่เป็นชู้และคลอดบุตรที่เป็นชู้ 호세아가 그걸 들은 거예요. และโฮเชยาก็ฟังสิ่งนี้ 들었다는 증거가 และ 뭐냐? หลักฐานที่บ่งบอกว่าเขาฟังคืออะไร 그걸 삶에서 실천하는 거예요. เขานำไปใช้จริงในชีวิตครับ 그래서 하나님의 심정이 เพราะฉะนั้นใจของพระเจ้า 호세아의 심정이 된 거예요. กลายเป็นใจของโฮเชยาครับ 그래서 여러분들 여기서 하나 분명히 우리가 이해해야 될 것은 เพ 뭐냐면요. ราะฉะนั้นหนึ่งสิ่งที่เราจะเป็นต้องเข้าใจอย่างชัดเจนในเรื่องนี้นะครับ 이 땅에 부유하고 이 땅에 힘 있는 사람들이 많아요. ในโลกนี้มีคนที่มั่งคั่งและคนที่มีอำนาจเยอะครับ 근데 그 힘과 부유가 แต่อำนาจและความมั่งคั่งนั้น 하나님으로부터 나오지 않고 하나님과 관계 없다면 ไม่ได้มาจากพระเจ้าและไม่มีความเกี่ยวข้องกับพระเจ้า 그 부유함과 그 능력과 그 실력은요 ความสามารถความมั่งคั่งและอำนาจนั้น 복이 아니라는 사실이에요. ไม่ใช่พระพรนะครับ 이 땅이 부패했고 โลกนี้ทุจริต 우상 가운데 있고 음란한데 โลกนี้อยู่ท่ามกลางลูกเคารพและอยู่ท่ามกลางการลามก 거기서 내가 부유하고 거기서 내가 인기가 있고 거기서 내가 권세가 แล้ว 있다면 ท่ามกลางสิ่งเหล่านั้นเรามีความมั่งคั่งเรามีอำนาจและเรามีชื่อเสียง 그것은 재앙입니다. สิ่งนั้นเรียกว่าหายนะครับ 여러분들한테 그것이 보이셔야 돼요. เราต้องมองเห็นสิ่งนี้จริงๆครับทุกท่าน 세상 사람들이 보지 못하는 그 내용이 바로 이 내용인 นี่คือ 겁니다. เนื้อหาที่คนในโลกมองไม่เห็น 호세아가 들렸을 때 무엇이 들렸느냐 이것이 보여진 거예요. ในตอนที่โฮเชยาได้รับฟังพระวจนะแรก สิ่งที่เขามองเห็นคืออะไรคือความจริงในเรื่องนี้ครับ 그래서 여러분 เพราะฉะนั้นทุกท่านครับ 왜 호세아의 가정을 통해서 하나님이 호세아에게 말씀을 하셨느냐? ทำไมพระเจ้าถึงตัดพระวจนะเพื่อหรือ
สู่ครอบครัวของโฮเชยา 다른 말로 하면요. 하나님이 호세에게 하신 말씀은 ถ้าพูดเป็นอีกความหมายหนึงนะครับเพราะวจนะที่พระเจ้าทรงตรัสแก่โฮเชยานั้น 정리를 해서 말씀을 드리면요. ถ้าเรียบเรียงแล้วถ่ายทอดนะครับ 음란한 여자를 만나라. ว่าให้ไปพบกับหญิงชู้ 곧 결혼하라는 หรือ 거예요. ก็คือให้ไปแต่งงานด้วย 가서 아이를 낳아라. และให้มีลูก 가정을 만들려는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าให้สร้างครอบครัว 하나님이 호세에게 처음 하신 말씀이 결혼하라. พระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่โฮเชยาคือแต่งงานจงแต่งงาน 가정을 이루라. และจงมีครอบครัว 여러분 ทุกท่าน 예수님이 이 땅에 오셔서 공생의 처음 사역을 시작한 곳이 어디냐? พันธกิจแรกที่พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จมาและทรงทำเป็นครั้งแรกคือพันธกิจอะไรครับ 가나안 혼인잔치예요. คืองานสมรสที่หมู่บ้านคานาครับ 막 결혼식이 이루어지는 거기를 처음 사역지로 가신 거예요. พระองค์ทรงไปงานสมรสนั้นเป็นพื้นที่พันธกิจแรกของพระเยซู 가서 보니까 이제 결혼식을 하고 있는 거지요. พอไปถึงแล้วงานสมรสกำลังเกิดขึ้น 정확하게 하면 이제 PT 연애를 하고 있는 หรือ 거지요. ก็คือกำลังปาร์ตี้กันอยู่ 근데 또 한참 진행하는데 แล้วในท่ามกลางงานนั้น 포도주가 떨어졌어요. เหล้าองุ่นหมดครับ 재밌게 즐겁게 막 연애를 하다가 포도주가 떨어지면 어떻게 แล้ว 되겠습니까? ในงานเฉลิมฉลองถ้าเหล้าองุ่นหมดคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ 그럼 그 즐거움이 ความสนุกสนานนั้น 그 기쁨이 ความ 사라지겠지요. เฉลิมฉลองนั้นมันก็จะเจือจางและหมดไป 그것이 무엇을 의미하는 겁니까? แล้วทุกท่านคิดว่ามันหมายถึงอะไรครับ 그때만 해도 예수님은 그저 거기에 참가한 손님이었어요. แค่จนถึงวินาทีนั้นพระเยซูเป็นเพียงแค่แขกผู้มีเกียรติคนหนึ่ง 여러분들의 개인의 삶에 ทุกท่านครับในการดำเนินชีวิตของท่านส่วนตัว 여러분들의 결혼에 ในการแต่งงานของเรา 그 예수님이 주인이 되지 않으시고 ถ้าพระคริสต์ไม่เป็นเจ้านาย 손님이 되면 และเป็นเพียงแค่แขกผู้มีเกียรติ 그 인생은 ชีวิตนั้นนะครับ 처음에는 좀 즐겁고 재밌는 것 ตอน 같지만 แรกอาจจะดูสนุกสนานลื่นเริง 결국은 แต่ท้ายที่สุดแล้ว 후회할 수밖에 없는 삶이 된다는 จะกลาย 거예요. เป็นชีวิตที่เสียใจภายหลังแน่นอน 그때 예수님께서 แล้วในตอนนั้นครับ 어머니 마리아를 시키잖아요. ที่พระเยซูทรงสั่งแม่ของพระองค์ที่เป็นมารี 그 마리아는 และ 알잖아요. มารีรู้ครับ 내 육신으로 난 자지만 그분은 하나님이다. ว่าเป็นผู้ที่คลอดมาจากท้องของเขาก็จริงแต่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 그러니까 그 하나님 앞에 เพราะฉะนั้นเขา 순종하잖아요. เลยเชื่อฟังต่อหน้าพระเจ้าจริง 물을 갖고 오라니까 갖고 ๆบอก 오잖아요. ว่าให้เอาน้ำมาเขาก็ให้เอาน้ำมาจริง 물어보지도 이유도 따지지도 않고 갖고 ๆ 오잖아요. ไม่ได้ถามไม่ได้สวนกลับไปด้วยครับว่าทำไมต้องใช้น้ำแต่เขาเชื่อฟังทันที 갖고 오니까 어떻게 พอ 됩니까? เอาน้ำมาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ 그 물이 포도주로 น้ำถูก 바뀌잖아요. เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่น 전에는 손님으로 왔으니까 เมื่อก่อนหน้านี้มาเป็นแขกผู้มีเกียรติ 보기만 한 거예요. ก็เลยมาแค่ดูครับ 주인 되니까 แต่พอเป็นเจ้านายจริง 책임지는 ๆ พ 거예요. ระองค์รับผิดชอบครับ 물이 포도주로 바뀌는 거예요. น้ำถูกเปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่น 연회장이 뭐라고 얘기를 합니까? แล้วคนที่จัดงานนี้เขาพูดว่าอะไรล่ะครับ 모든 연회가 บอกว่าทุกงานที่ไปมา 처음에는 포도주가 좋았다가 점점 나빠지는데 ตอนแรกคุณภาพของเหล้าองุ่นนั้นจะดีมาก แต่ค่อยๆลดน้อยลง 이 연회는 แต่ทำไมงานนี้ 점점 갈수록 ยิ่งเวลาผ่านไป 포도주의 맛이 더 난다는 거예요. คุณภาพของเหล้าองุ่นถึงสูงมากยิ่งขึ้น 예수 그리스도가 내 인생에 내 결혼에 우리 가정의 주인 되면 นั่นหมายความว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นเจ้านายในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในการแต่งงานของเรา 주인 되면 될수록 더 우리의 인생은 즐겁고 기뻐진다는 거예요. ยิ่งพระองค์เป็นเจ้านายมากขนาดไหนการดำเนินชีวิตของเรานั้นจะอยู่ท่ามกลางความปิติยินดีมากขึ้นทุกวัน 그 포도주의 의미는 แล้ว 뭡니까? ความหมายของเหล้าองุ่นนั้นคืออะไรครับ 그리스도의 피예요. โลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ 하나님은 우리 믿는 자를 그리스도의 피로 사셨다는 พระเจ้า 거예요. ทรงซื้อเราที่เป็นผู้เชื่อโดยโลหิตของพระเยซูคริสต์ 왜 하나님께서 호세아에게 처음 하신 말씀이 결혼을 하라, 가정을 이루라 이렇게 말씀하셨느냐? ทำไมพระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสแก่โฮเชยาคือไปแต่งงานจงไปสร้างครอบครัวครับ 여러분 이 땅에서 하나님과 우리 인간이 맺은 언약을 가장 표현하기 쉬운 방법이 결혼이에요. ทุกท่านครับหนึ่งในวิธีการที่สามารถอธิบายความสัมพันธ์ในพันธสัญญาระหว่างมนุษย์กับพระเจ้าได้เรียบง่ายที่สุดคือการแต่งงานครับ 가정이에요. และคือครอบครัวครับ
하나님의 언약은 어떤 거냐? พันธสัญญาของพระเจ้านั้นเป็นพันธสัญญาแบบไหน 신랑과 신부가 만나면서 시작되는 게 언약이에요. พันธสัญญาเริ่มต้นจากการที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวนั้นได้พบเจอกัน 그래서 여러분들이요, เพราะฉะนั้นทุกท่าน 여러분 결혼하기 전에 ก่อนที่ท่านจะแต่งงาน 결혼이 뭔지 알아야 돼요. ขอให้ท่านรู้ครับว่าการแต่งงานคืออะไร 가정을 이루기 전에 ก่อนที่ท่านจะมีครอบครัว 가정이 뭔지를 알아야 ขอให้ 돼요. ท่านรู้จริงๆครับว่าครอบครัวคืออะไร 그래서 여러분들의 시적이 เพราะฉะนั้นขอให้จุดเริ่มต้นของท่าน 육신적인 결혼, 육신적인 가정 이전에 ก่อนที่จะเป็นการแต่งงานในด้านเนื้อหนังการสร้างครอบครัวในด้านเนื้อหนัง 그리스도를 신랑으로 하는 영적 결혼, ขอให้แต่งงานฝ่ายวิญญาณก่อนครับที่ให้พระคริสต์เป็นเจ้าบ่าวของเราจริง 그리스도를 주인으로 하는 영적 가정. ๆ และครอบครัวที่มีศูนย์กลาง หรือมีพระคริสต์เป็นเจ้านาย 여러분들이 체험해야 되고요. เราต้องมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ครับ 우리가 그 체험 없이 했다면 แล้วถ้าเราแต่งงานหรือทำไปแล้วโดยที่เราไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ 우리는 그걸 다시 끌어와야 되는 ขอ 거예요. ให้เราย้อนกลับไปเริ่มต้นใหม่ครับ 그래서 내가 그걸 깊이 생각하고 우리 후대들만큼은 แล้วขอ 우리가 เรา 걸어왔던 길을 똑같이 걷게 하면 안 되는 คิดถึง 거죠. สิ่งนี้อย่างลึกซึ้งและอย่างน้อยจะให้รุ่นหลังเดินทางเดียวกับเราไม่ได้ครับ 그래서 호세아가 음란한 여자를 만났다. เพราะฉะนั้นโฮเชยาได้เจอกับหญิงชู้ 음란에 빠지면요. ถ้าจมอยู่ในความชู้หรือราคะนะครับ 그리고라는 말이 나와요. มันจะมีคำว่าและออกมาครับ 음란에 빠지면 그리고 타락하게 되는 거예요. ถ้าจมอยู่ในราคะก็จะเกิดเป็นการเสื่อม 그래서 그게 죄가 되는 거예요. และมันจะกลายเป็นความบาปครับ 그러면 죽는 거예요. และท้ายที่สุดก็จะตายครับ 그리고 그래서 그러면 우리는 네. 이렇게 되는 거예요. และแล้วดังนั้นมันก็จะเป็นแบบนี้ 그럼 그 결과는 어떻게 แล้ว 되느냐? ผลลัพธ์นั้นจะเกิดอะไรขึ้นครับ 그러므로 심판받을 수밖에 없고 เพราะแบบนั้นก็เลยจะรับการพิพากษา 그러므로 지옥 갈 수밖에 เพราะ 없고 แบบนั้นก็เลยต้องลงนรก 그러므로 인생이 헛되다고 후회할 수밖에 없어요. เพราะแบบนั้นจะเสียใจภายหลังว่าชีวิตมันไร้ประโยชน์ 사실은 우리의 인생이 고멜처럼 그렇게 끝날 인생이었어요. ทั้งที่ความจริงแล้วชีวิตเราเป็นชีวิตที่จะต้องจบลงเหมือนโกเมอร์ 하나님을 떠나 음란 가운데 แยก 우상을 ทางจากพระเจ้า 섬기며 อยู่ในราคะนมัสการรูปเคารพ 다른 신을 섬기고 นมัสการเทพอื่น 다른 것을 좋아하고 ชอบสิ่งอื่น 영적 음란이지요. เป็นการราคะฝ่ายวิญญาณ 그래서 우리는 เพราะฉะนั้นเรา 그러므로 결국 우리는 심판받을 수밖에 없었는데 จริงๆ เราต้องอยู่ท่ามกลางและดังนั้น 감사하게도 호세아를 통해서 하나님이 나중에 하신 말씀이 뭐냐? แต่ว่าสิ่งที่น่าขอบพระคุณคือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสโดยผ่านโฮเชยาครับ 그러나예요. 그러나. อย่างไรก็ตาม 저와 여러분들에게 희망의 소식이 뭐냐? ทุกท่านครับ สิ่งที่เป็นความหวังกับเราคืออะไรทราบไหมครับ 그러나 하나님은 우리를 회복시켜 주시겠다는 อย่างไร 거예요. ก็ตามพระเจ้าก็จะทรงรื้อฟื้นเรา 그래서 우리에게 필요한 게 뭐냐? เพราะฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราคืออะไรครับ 처음에 하신 말씀, 나중에 하신 말씀을 깨닫고 พระวจนะแรกที่พระเจ้าทรงตรัสกับพระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสภายหลังขอให้เราตระหนักในสิ่งนี้ 호세아를 통해 주신 말씀 중에 และโดยผ่านโฮเชยาที่พระองค์ทรงให้พระวจนะ 우리가 영원하신 말씀을 붙잡는 ข 거예요. อให้เรายึดจับพระวจนะอันเป็นนิรันดร์ครับ 그게 뭐냐? แล้วนั่นคืออะไร 우리가요 지혜의 말씀을 붙잡아야 돼요. นั่นคือการยึดจับพระวจนะแห่งสติปัญญาครับ 하나님이 호세아에게 뭐라고 말씀하십니까? พระเจ้าทรงตรัสกับโฮเชยาว่าอะไรครับ 여호와를 아는 지식이 없어서 이 땅은 망했다는 ว่า 거예요. โลกนี้พินาศเพราะไม่มีความรู้ที่รู้จักกับพระเจ้า 이 땅이 망하면 뭐 때문에 망하느냐? แผ่นดินนี้พินาศเพราะอะไรทราบไหมครับ 여호와를 아는 지식이 없어서 เพราะเขา 망한다는 ไม่มีส 거예요. ติปัญญาที่รู้จักพระยาเวห์ 그래서 저와 여러분들은요 เพราะฉะนั้นสำหรับเราแล้วครับทุกท่าน 그 지혜를 구해야 돼요. ขอให้เราวิงวอนสติปัญญานี้ 그래서 호세아 선지자에게 또 뭐라고 และพระ 말씀하십니까? เจ้าทรงตรัสกับโฮเชยาว่าอะไรอีกครับ 여호와를 알자. ว่าขอให้รู้จักพระยาเวห์ 어떻게 아느냐? รู้ยังไง 힘써서 알자. ให้เราขยันในการที่จะรู้ 우리가요 จักกับพระองค์ 다른 것보다도 가장 우선되게 해야 될 일이 뭐냐? 여호와를 힘써서 아는 거예요. ไม่ใช่สิ่งอื่นครับไม่ใช่พยายามในสิ่งอื่น แต่พยายามที่จะรู้จักพระยาเวห์มากยิ่งขึ้น 불신자들은 깨달을 수 없을지 모르지만 저와 여러분들은 반드시 또 깨달아야 될 말씀이 뭐냐? แน่นอนครับว่าผู้ไม่เชื่อเขาไม่สามารถตระหนักได้ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่เราตระหนักได้คืออะไร 호세아서 11장 5절의 คือพระ 말씀이에요. ธรรมในโฮเชยาบทที่11ข้อ5ครับ
애굽 땅에서 나온 이스라엘 민족은요. อิสราเอลที่อพยพออกมาจากอียิปต์ 애굽 땅에서 나온 이스라엘 사람들은 절대 애굽으로 돌아갈 수가 없어요. ไม่สามารถหันหลังกลับไปไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปสู่อียิปต์ได้แล้วครับ 하나님이 출애굽한 이스라엘을 왜 홍해길로 인도했느냐? ทำไมพระเจ้าถึงนำอิสราเอลที่อพยพออกมาจากอียิปต์ข้ามทะเลแดง 그 홍해를 건넌다는 건 การข้ามทะเลแดงนี้ 다시는 애굽으로 과거로 돌아갈 수 없다는 นั่นหมาย 거예요. ความว่าไม่สามารถกลับไปสู่อดีตกลับไปสู่อียิปต์ได้อีก 애굽은요 อียิปต์ครับ 구원을 의미하는 บ่ง 거예요. บอกถึงความรอดนะครับ 저와 여러분들이 구원받은 게 아니라 하나님이 우리를 구원하신 ไม่ 거예요. ใช่เราได้รับความรอดแต่พระเจ้ามอบความรอดให้กับเราต่างหาก 내가 구원받은 거면 바뀔 수 있을지 ถ้าเรา 모르지만 เป็นคนรับเองแน่นอนว่าความรอดนั้นอาจจะเปลี่ยนได้ 하나님이 우리를 구원하셨다면 그게 바뀌면 แต่กลับ 되겠습니까? กันพระเจ้ามอบความรอดให้กับเรา ถ้าสิ่งนี้เปลี่ยนมันจะได้ไหมล่ะครับ 그 증거가 육지로 가지 아니하고 홍해를 건너게 하신 หลัก 거예요. ฐานนั้นคืออะไรคือการที่พระเจ้าไม่ได้ให้เขาผ่านไปสู่ถิ่นทุรกันดารโดยแผ่นดิน แต่พระเจ้าให้ข้ามทะเลแดง 이스라엘 사람들은 절대 애굽으로 돌아갈 수 เพ 없어요. ราะอิสราเอลจะไม่มีทางกลับไปสู่อียิปต์อีก 저와 여러분들이 진짜 구원받은 게 맞다면 ถ้าเราได้รับความรอดแล้วจริง 정말 예수를 그리스도라고 고백한 게 ๆ และ 맞다면 ถ้าเราสารภาพแล้วจริง ๆ ว่าพระเยซูทรงเป็น 그래서 하나님의 자녀가 된 게 และ 맞다면 ถ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแล้วจริง 저와 여러분들은 분명히 구원받은 ๆ 거예요. นั่นหมายความว่าเราได้รับความรอดที่มาจากพระเจ้า 그 성령이 함께하는 그 사람은요 แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ร่วมกับเรา 절대 구원 이전으로 돌아갈 수 없어요. คนนั้นจะไม่มีทางหันหลังกลับไปหรืออยู่ในสภาพเดิมก่อนที่จะได้รับความรอด 근데 중요한 게 뭐냐? แต่สิ่งที่สำคัญคืออะไรทราบไหมครับ 애굽에서 빠져나왔으면 애굽으로 갈 수 없으면 하나님께로 가야 되는데 ถ้าออกมาจากอียิปต์แล้วก็ต้องไปสู่พระเจ้าไม่ใช่ไปสู่อียิปต์ 애굽으로 돌아가지는 않지만 เขาอาจจะไม่ได้หันกลับไปสู่อียิปต์ 여전히 세상의 우상 가운데 있다. แต่ยังคงอยู่ท่ามกลางรูปเคารพในโลก 그러면 하나님은요 ถ้าเป็นแบบนั้นครับ 애굽의 노예가 아닌 아수르의 바벨론의 포로를 만드신 거예요. พระเจ้าก็เลยไม่ได้ส่งไปเป็นทาสแต่ส่งไปเป็นเฉลยของอัสซีเรียและบา 그게 บิโลน 호세아 얘기예요. นั่นคือเรื่องราวของโฮเชยาครับ 그래서 우리는 어떻게 해야 เพ 됩니까? ราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงล่ะครับ 날마다 고백해야 돼요. ทุกๆวันเราต้องสารภาพครับ 여호와께로 돌아가자. ว่าให้เรากลับไปสู่พระยาเวห์ 우리의 체질은 애국 근성이 있고 노예 근성이 있어서 자꾸 다른 데로 가려고 อุ 그래. ปนิสัยธรรมชาติของเราหรือสันดานของเรานั้นจะพยายามที่จะไปหาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่พระเจ้า 그럴 때마다 우리는요 แล้วทุกครั้งที่เป็นแบบนั้น 여호와께로 돌아가. ขอให้เราสารภาพครับว่าเราจะกลับไปสู่พระยาเวห์ 우리가 전에는 고멜과 같은 삶이었지만 ในอดีตเราใช้ชีวิตเหมือนโกเมอร์ 이제는 우리가 호세아와 같은 삶을 살기 위해서 แต่เพื่อที่เราจะดำเนินชีวิตเหมือนดั่งโฮเชยา 날마다 고백하는 거예요. ขอให้เราสารภาพทุกวันครับ 그 고백에서부터 우리의 새로운 시작이 되는 แล้ว 겁니다. ตั้งแต่คำสารภาพนั้นแหละครับ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนของเรา 호세아를 통해서 주신 이 말씀이 เพราะฉะนั้นขอให้พระวจนะนี้ที่เราได้รับ 저와 여러분들에게 들려진 말씀이 되게 하시고 ให้เป็นพระวจนะที่เราได้ยินจริง 이 들려진 말씀이 ๆ และพระวจนะที่เราได้ยินนี้ 살아 증거하는 살아있는 말씀이 되시기를 จะกลายเป็นพระวจนะที่มีชีวิตอยู่ในเรา 예수 그리스도 이름으로 ขออวยพรในพระนาม ขอบคุณครับ นะครับ 하나님 ขอบ 감사합니다. พระคุณพระเจ้า 호세아에게 하셨던 그 말씀이 ขอให้พระวจนะที่พระองค์ทรงตรัสแก่โฮเชยานี้ 우리의 말씀이 되게 하여 주옵소서. ให้เป็นพระวจนะของเรา 호세아를 통해서 하시고자 했던 그 하나님의 뜻과 계획이 น้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์จะต้องการทำโดยผ่านโฮเชยานั้น 이 자리에 머리 숙인 하나님의 백성들을 통해 이루어지게 하여 ขอให้เกิด 주옵소서. ขึ้นโดยผ่านบรรดาประชากรของพระองค์ที่ก้มหัวอยู่ในเวลานี้ 한 주간 주신 이 말씀을 묵상하다가 ขอให้ตลอดทั้ง1 สัปดาห์เราจะใคร่ควรพระวจนะที่พระเจ้าทรงมอบให้ 호세아가 체험한 그 하나님을 그리스도 안에서 체험하게 하여 และมี 주옵소서. ประสบการณ์กับพระเจ้าที่โฮเชยามีประสบการณ์ โดยที่เราจะมีประสบการณ์ในพระเยซูคริสต์ 예수 그리스도 이름으로 อธิษ 기도드립니다. ฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.